หลังจากที่กองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ IDF เปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศค่ายผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ในเมืองราฟาทางใต้สุดของฉนวนกาซาเมื่อคืนวันอาทิตย์ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 45 คนบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากโดยส่วนใหญ่เป็นเด็กและผู้หญิงขณะที่กองทัพอิสราเอลยังคงเดินหน้าโจมตีราฟาซ้ำท่ามกลางเสียงประณามของนานาชาติและเรียกร้องให้อิสราเอลยุติการโจมตีราฟาด้านสำนักข่าว BBC ของอังกฤษรายงานโดยอ้างข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่และนักข่าวท้องถิ่นที่ระบุว่าพบเห็นรถถังของกองกำลังอิสราเอลประจำการอยู่ที่วงเวียนอัลออดาซึ่งเป็นสถานที่สัญลักษณ์สำคัญของเมืองราฟานอกจากนี้ยังพบรถถังของกองทัพอิสราเอลบนเนินเขาโซรูฟฮิลทำให้อิสราเอลสามารถควบคุมเส้นทางฟิลาเดลเฟียซึ่งติดอยู่กับพรมแดนฝั่งประเทศอียิปต์ด้านกระทรวงสาธารณสุขของฉนวนกาซายังบอกด้วยว่ารถถังของอิสราเอลระดมยิงแคมป์เต็นท์ของผู้อพยพทางตะวันตกของเมืองราฟาซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 21 รายแต่กองกำลังอิสราเอลปฏิเสธว่าไม่ได้ทำการโจมตีดังกล่าวแต่อย่างใดรัฐบาลอิสราเอลอ้างว่าจำเป็นต้องมีปฏิบัติการภาคพื้นดินในพื้นที่เพื่อกำจัดกลุ่มฮามาสพวกเขาจะผลักดันแผนของตนต่อไปแม้จะมีข้อกังวลจากนานาประเทศอย่างกว้างขวางขณะเดียวกันกองทัพอิสราเอลยังคงปฏิเสธรายงานของเจ้าหน้าที่การแพทย์และหน่วยฉุกเฉินท้องถิ่นที่อ้างว่ามีกระสุนจากรถถังของหน่วยทหารในสังกัดได้ตกใส่ค่ายผู้ลี้ภัยอีกแห่งในเขตอัลมาวาซีริมชายฝั่งตะวันตกของเมืองราฟาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 21 คนส่วนความคืบหน้าการส่งมอบความช่วยเหลือทางทะเลไปยังฉนวนกาซาล่าสุดเมื่อวานนี้ท่าเรือชั่วคราวที่กองทัพสหรัฐสร้างขึ้นนั้นได้ถูกคลื่นลูกใหญ่ซัดจนส่วนที่เป็นพื้นที่รับรถบรรทุกและบางส่วนของสะพานขาดจากกันทำให้ต้องปิดใช้งานเพื่อซ่อมแซมคาดว่าอาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย1 สัปดาห์นอกจากนี้กองทัพสหรัฐยืนยันว่าได้เกิดอีกเหตุการณ์หนึ่งเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเรือ4 ลำที่สนับสนุนท่าเรือแห่งนี้ถูกซัดลงทะเลและถูกพัดให้กลับมาเกยตื้นและยังอยู่ระหว่างการเก็บกู้ด้านทำเนียบขาวระบุว่าประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐไม่มีแผนที่จะเปลี่ยนแปลงนโยบายต่ออิสราเอลภายหลังการโจมตีเมืองราฟาในฉนวนกาซาเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งทำให้มีพลเรือนเสียชีวิต 45 รายจอห์น เคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐกล่าวเมื่อวันอังคารว่ากำลังติดตามการสอบสวนอย่างใกล้ชิดเกี่ยวกับการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลซึ่งเรียกว่าน่าสลดใจเคอร์บี้กล่าวว่าสหรัฐไม่เชื่อว่าการกระทำของอิสราเอลในราฟาเทียบเท่ากับปฏิบัติการทางทหารเต็มรูปแบบจะถือเป็นการก้าวข้ามเส้นแดงที่ไบเดนเคยระบุไว้ผลจากการโจมตีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจะไม่นำไปสู่การพูดคุยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงด้านนโยบายใดๆสิ่งนี้เพิ่งเกิดขึ้นและอิสราเอลกำลังสอบสวนเรื่องดังกล่าวอยู่และสหรัฐไม่ได้มีไม้บรรทัดวัดหรือกำหนดโควต้าใดๆที่จะระงับความช่วยเหลือเพิ่มเติมแก่อิสราเอลพร้อมกับเสริมว่าเราบอกด้วยว่าเราไม่ต้องการเห็นปฏิบัติการภาคพื้นดินครั้งใหญ่ในราฟาซึ่งจะทำให้มันเป็นเรื่องยากลำบากมากขึ้นสำหรับอิสราเอลที่จะตามไล่ล่าฮามาสโดยไม่ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงเป็นวงกว้างและอาจจะทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากซึ่งเรายังไม่เห็นสิ่งนั้นเพราะปฏิบัติการของอิสราเอลส่วนใหญ่อยู่บริเวณชานเมืองราฟามากกว่าก่อนหน้านี้แมทธิว มิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวว่าการสอบสวนเบื้องต้นของอิสราเอลชี้ให้เห็นว่าการโจมตีดังกล่าวได้ใช้เพียงระเบิดขนาดที่เล็กที่สุดในคลังแสงของพวกเขาเท่านั้นปฏิบัติการของอิสราเอลในราฟาจนถึงตอนนี้ยังไม่ใหญ่เท่ากับปฏิบัติการในฉนวนกาซาทางตอนกลางหรือตอนเหนือเมื่อถูกถามว่าการโจมตีของอิสราเอลจะทำให้ไบเดนตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากขึ้นหรือไม่เคอร์บี้ยืนยันว่าอันตรายอย่างแท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่ออิสราเอลอาจจะโดดเดี่ยวจากประชาคมระหว่างประเทศมากขึ้นจากแนวปฏิบัติของอิสราเอลเห็นได้ชัดว่านี่เป็นเรื่องที่น่ากังวลเพราะไม่ตอบสนองต่อผลประโยชน์สูงสุดของอิสราเอลและมันไม่ตอบสนองต่อผลประโยชน์สูงสุดของสหรัฐเช่นกันหากอิสราเอลถูกโดดเดี่ยวมากขึ้นในเวทีโลกด้านกลุ่มสิทธิมนุษยชนและกลุ่มชาวอเมริกันเชื้อสายอาหรับก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การตอบสนองของทำเนียบขาวในครั้งนี้โดยระบุว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่ไบเดนยื่นกรานจะส่งระเบิดเพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนการก่ออาชญากรรมสงครามของเนทันยาฮูในราฟาเท่ากับตอนนี้
สหรัฐมีส่วนในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เช่นเดียวกับอิสราเอลมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ